สวัสดีครับท่านใดที่ใช้เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi อยู่ทุกรุ่นนะครับถ้าเกิดว่าใช้ไปสักพักแล้วระบบแจ้งว่าไส้กรองเต็มนะครับแล้วก็ลงถึง 0% ไม่เหลือแล้วสามารถที่จะถอดออกมาใช้งานต่อได้นะครับอย่างของผมเนี่ยเหลือ 1% นะคิดว่าคงใกล้แล้วก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนซะเลยแล้วก็เอาไส้กรองที่เป็นของแท้ไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับอย่างที่เห็นผมใช้มานานไส้กรองก็นับเวลาถอยหลังตามเวลาที่เปิดเครื่องนะครับถึงจะมีฝุ่นมากหรือน้อยก็นับแบบเดียวกันผมก็เลยเห็นว่าฝุ่นมันยังไม่เยอะเนื่องจากว่าผมมีเครื่องฟอกอากาศ2เครื่องก็เลยถือโอกาสเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้สะอาดเพื่อให้สามารถที่จะกรองได้เหมือนเดิมแล้วก็จะเอากลับไปใช้แบบ DIY นะครับไส้กรองเดิมที่เต็มโดยอายุที่ยังมีฝุ่นไม่มากคุณก็สามารถนำกลับมาใช้ได้ปกตินะครับผมจะใช้พัดลมมิตซูบิชิที่เป็นพัดลมดูดอากาศขนาด6นิ้วนะครับตัวนี้พิสูจน์มาแล้วใช้งานมาก่อนหน้านี้หลายปีนะตัวนี้ยังใช้งานได้ดีนะครับฝุ่นก็ไม่มีด้วยผมจะเอามาวางไว้ด้านบนของไส้กรองนะครับโดยที่จะมีตัวนี้เพื่อป้องกันการสั่นแล้วก็ไม่ให้เลื่อนนะให้เหนียวนิดนึงตัดเป็นวงกลมขนาดเท่าปากไส้กรองแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานแล้วก็เอาพัดลมมาวางเขาจะพอดีเป๊ะเลยนะรุ่นนี้ออกแบบมาได้พอดี6นิ้วนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะสามารถสั่งซื้อได้เลยเป็นการดูดลมจากด้านล่างซึ่งเป็นเรื่องปกติคล้ายๆกับการทำงานของเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi เลยดูดลมเข้าฝุ่นก็จะกองอยู่ด้านนอกตรงนี้แล้วก็อยู่ด้านในไส้กรองนะครับลมขึ้นด้านบนทุกอย่างดูดีเพอร์เฟกต์ขึ้นด้านบนเพดานพอดีแล้วก็ค่อยกระจายนะครับดูดีมากพัดลมที่เป็นพัดลมดูดอากาศตัวนี้เนี่ยครับมาพร้อมกับปลั๊กเลยเสียบปลั๊กแล้วใช้งานได้ทันทีนะครับผมจะเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดไฟโอเคมาแล้วครับลมที่ออกมาไม่แรงเท่าเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi ด้วยนะลมขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับถือว่าไส้กรองตัวเนี้ยเต็มโดยอายุเนื่องจากว่าถูกเปิดมานานแต่ฝุ่นไม่มีลมก็ยังออกมาแรงอยู่เลยนะครับแรงเท่าประมาณเบอร์2ของเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi นะเบอร์1เขาจะเบากว่านี้อันนี้เป็นเบอร์2นะครับเพราะว่าพัดลมตัวเนี้ยเขาไม่ได้มีกำลังในการดูดมากมายเขาเป็นพัดลมดูดอากาศเท่านั้นลองยกขึ้นนะครับถ้ายกขึ้นลมก็จะแรงกว่าเดิมถ้าเราเอาดูดตรงนี้ลมก็จะเบานะครับเพราะว่ามันมีฝุ่นอยู่ตรงนี้แล้วก็ไส้กรองพยายามที่จะดักลมเอาไว้กรองส่วนหนึ่งทำให้ลมมันก็โอเคกลางๆนะครับถือว่าเป็นไอเดียของการใช้งานไส้กรองที่เต็มแล้วแต่ว่าฝุ่นยังไม่เต็มคุณเอามาประยุกต์แบบนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่ายังมีลมออกมาอยู่ก็คือใช้งานได้เพราะว่าพัดลมดูดอากาศเขาทนอยู่แล้วลมที่ผ่านมาตรงนี้ทำให้มอเตอร์ตัวนี้เย็นไปด้วยฉะนั้นลมเบาลมแรงไม่ต้องสนใจตราบใดที่มอเตอร์ตัวนี้ยังไม่อุดมากยังไม่ร้อนด้วยซ้ำไปตอนนี้เย็นๆนะครับก็ถือว่าใช้งานได้เป็นไอเดียประหยัดครับคุณสามารถใช้งานไปได้เรื่อยๆจนลมตรงนี้เบาลมอ่อนซึ่งพอลมอ่อนเนี่ยมันจะทำให้พัดลมทำงานหนักแล้วก็อาจจะร้อนได้ลองสังเกตไปเรื่อยๆนะครับส่วนผมเนี่ยก็จะเอาสมาร์ทปลั๊กมาเพื่อที่จะตั้งเวลาให้เปิดปิดอัตโนมัติตามการจ่ายไฟพอจ่ายไฟปุ๊บก็เปิดเครื่องฟอกอากาศพอดับไฟก็ปิดเป็นหลักการของพัดลมดูดอากาศอยู่แล้วนะครับก็เอาไอเดียมาฝากประมาณนี้เป็นไอเดียประหยัดนะแนวประหยัดนี่ต้องไอเดียเป็นบ้านเลยนะครับถ้ามีคำถามหรือมีข้อเสนอแนะก็พิมพ์เอาไว้ได้เลยคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบมาตอบแล้วก็อธิบายเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ